ในทุกๆปีวงการฟุตบอลจะมีนักเตะดาวรุ่งหน้าใหม่พุ่งขึ้นมาเสมอแต่ไม่ใช่ทุกคนที่จะโชว์ฟอร์มได้โดดเด่นคงเส้นคงวาในสนามบางคนใช้เวลาหลายต่อหลายปีกว่าจะยึดตำแหน่งตัวจริงบางคนกว่าจะได้แจ้งเกิดก็เกือบปลายอาชีพแล้วหรือยิ่งไปกว่านั้นก็ถูกนักเตะหน้าใหม่เบียดออกไปจนไม่มีโอกาสได้แสดงฝีมือนั่นคือความจริงของวงการฟุตบอลแต่ในทุกยุคทุกสมัยจะมีผู้เล่นบางคนที่ถูกจัดให้อยู่ในผู้เล่นกลุ่มพิเศษที่สามารถก้าวข้ามกฎเกณฑ์เหล่านั้นและพุ่งขึ้นมาเป็นผู้เล่นแถวหน้าได้แม้อายุจะยังน้อยลีโอเนล เมสซี่ของบาร์เซโลนาสามารถคว้าแชมป์ลาลิก้าโคปาเดลเรย์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกและได้รับรางวัลบัลลงดอร์ตั้งแต่อายุ 22 โรนัลโด อาร์ไนสามารถทำได้ถึง 47 ประตูจากการลงเล่น 49 นัดให้บาร์เซโลนาตั้งแต่อายุ 21 หรือจะเป็นเวนรูนี่ที่สามารถยิงแฮตทริกให้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้ตั้งแต่นัดแรกที่ลงสนามตอนอายุ 19 และในช่วงเวลานี้หากพูดถึงเด็กที่จะก้าวผ่านทุกกฎเกณฑ์ที่ใครๆเคยกำหนดเอาไว้ชื่อหนึ่งที่ปรากฏขึ้นมาเลยนั่นก็คืออันโตนี มาเทอุส ดอส ซานโตสแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคือทีมระดับโลกที่นำโดยผู้เล่นที่ขึ้นชื่อได้ว่าเป็นนักเตะที่ดีที่สุดที่โลกเคยมีมาคริสเตียโน โรนัลโดแต่ทว่านับตั้งแต่ที่พวกเขาสามารถคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกได้ในปี 2013 แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็หายไปจากรายชื่อทีมที่สามารถคว้าแชมป์ได้พร้อมๆกับอายุของนักเตะตัวหลักที่มากขึ้นแต่ในปีนี้แฟนๆของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็ได้กลับมาเชียร์แบบมีความหวังอีกครั้งกับเด็กหนุ่มบราซิลวัยแค่ 22 ปีที่ถูกซื้อตัวมา 80 ล้านปอนด์จากอาแจ็กอัมสเตอร์ดัมแอนโตนี ดอส ซานโตสแต่ถึงแม้ว่าเขาจะโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมเกินอายุของตัวเองก็ยังมีหลายๆคนที่ยังคงติดภาพเก่าๆของซุปเปอร์สตาร์จากฝั่งอเมริกาใต้ที่ข้ามน้ำข้ามทะเลมาด้วยชื่อเสียงเรียงนามอันโด่งดังก่อนที่จะมาดับในพรีเมียร์ลีกไม่ว่าจะเป็นเดียโก้ ฟอร์ลันที่ย้ายมาอยู่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในปี 2001 จากอุรุกวัยมาร์ค กอนซาเลสย้ายมาอยู่กับลิเวอร์พูลในปี 2006 จากชิลีโรบินโญ่ย้ายมาอยู่กับแมนเชสเตอร์ซิตี้ในปี 2008 จากบราซิลหรือแม้กระทั่งอังเคล ดิมาเรียที่ย้ายมาอยู่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจากประเทศอาร์เจนตินาเมื่อปี 2014 ก็ตามนั้นแหละครับท่านผู้ชมพวกเขาเล่นห่วยแล้วก็ย้ายออกจากพรีเมียร์ลีกไปอย่างรวดเร็วไม่ทันให้คนยุคใหม่ๆได้รู้จักว่าเขาเคยเล่นในพรีเมียร์ลีกอังกฤษแม้จะมีผู้เล่นชาวอเมริกาใต้หลายคนที่มาเล่นในพรีเมียร์ลีกแล้วประสบความสำเร็จอย่างเซอร์กิโอ อาเกโร เฟอร์นันดินโญหรือจะเป็นเด็กรุ่นใหม่ๆอย่างกาเบรียล เจซุสและโรเบโต เฟอร์มิโนแต่สิ่งที่แฟนๆหรือแม้กระทั่งนักวิเคราะห์หลายๆคนจดจำนั้นกลับเป็นผู้เล่นที่ประสบความล้มเหลวมากกว่าผู้เล่นที่ประสบความสำเร็จทำให้ผู้เล่นฝั่งอเมริกาใต้ไม่เป็นที่ต้องการของแฟนๆพรีเมียร์ลีกมากนักแต่อะไรคือสิ่งที่ทำให้อันโตนี ซานโตสนั้นแตกต่างจากคนอื่นๆจนทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยอมทุ่มเงินมหาศาลเพื่อให้ได้ตัวเขามาในคลิปนี้เรามาดูกันครับมาเทอุส ดอส ซานโตสเป็นนักฟุตบอลชาวบราซิลที่เกิดในครอบครัวที่มีพี่น้อง3คนส่วนตัวเขาเป็นน้องคนสุดท้องซึ่งมีพี่ชาย1คนและพี่สาว1คนอย่างแรกเลยครอบครัวของเขาไม่ใช่ครอบครัวที่ร่ำรวยครับแต่เป็นเหมือนครอบครัวทั่วไปในเซาเปาโลครับที่ต้องใช้ชีวิตในสลัมอย่างไรก็ตามถึงครอบครัวของอันโตนีจะต้องอาศัยอยู่ในสลัมแต่ครอบครัวของเขาก็เป็นครอบครัวที่อบอุ่นโดยมีคุณพ่อเป็นคนขับเคลื่อนให้ครอบครัวเดินไปในทางที่ถูกที่ควรผู้ชายคนนี้รู้ดีว่าการทำให้สมาชิกในครอบครัวรู้สึกรักใคร่และใกล้ชิดกันนั้นสำคัญเพียงใดเมื่อเราพิจารณาจากบริบทเหล่านี้แล้วเราจะเห็นว่าถึงแม้เด็กชายอันโตนีจะเกิดมาในสถานที่ที่เลวร้ายเพียงใดแต่เขาก็สามารถที่จะเติบโตมาเป็นคนที่มีคุณภาพด้วยความรักจากครอบครัวที่ดีของเขาทั้งความคล่องตัวและความสร้างสรรค์ในการเล่นถ้าถามว่าอันโตนีได้สไตล์การเล่นแบบนี้มายังไงก็ที่นี่แหละครับย่านสลัมจากรัฐเซาเปาโลประเทศบราซิลในวัยเพียงแค่ไม่กี่เดือนอันโตนีก็เริ่มจะคุกคีกับลูกบอลและก็อยู่กับมันมาตลอดช่วงเวลาของชีวิตจนกระทั่งอายุ5 ขวบอันโตนีก็เริ่มจะเล่นฟุตบอลให้กับทีมฟุตบอลของโรงเรียนระดับประถมในระแวกบ้านและหลังจากที่เล่นฟุตบอลมาจนอายุ9 ขวบทุกคนก็มองว่าเขาเป็นนักฟุตบอลดาวรุ่งที่ดีที่สุดคนหนึ่งในเซาเปาโลและหลังจากนั้นอีกไม่นานเขาก็ถูกคัดเลือกให้เข้ามาเป็นนักเตะเยาวชนของทีมเซาเปาโลในวัยแค่10 ขวบอันโตนีได้มีโอกาสได้ลงแข่งกับเด็กที่อายุมากกว่าเขามาโดยตลอดและไม่ว่าเขาจะต้องเจอกับใครและจะต้องเจอการซ้อมแบบไหนเขาก็พร้อมที่จะกลับไปเล่นฟุตบอลเสมอเมื่อตื่นเช้าขึ้นมาใน
ในช่วงเดือนกันยายนปี 2018 อันโตนีที่อายุ 18 ในตอนนั้น และลงแข่งในการแข่งขันเจลีกเวิลด์ชาเลนจ์ที่ประเทศญี่ปุ่น โดยในรายการนั้นแอนโตนีเล่นได้ดีตั้งแต่นัดแรกจนถึงนัดชิงชนะเลิศทำให้ไม่ต้องสงสัยเลยว่าเด็กที่ได้รับรางวัล MVP ปีนั้นคือใคร จากผลงานของเขาในครั้งนั้นทำให้แอนโตนีได้รับสัญญาเป็นนักเตะอาชีพจากสโมสรฟุตบอลที่อาจจะเรียกได้ว่าดีที่สุดในบราซิลอย่างเซาเปาโลแต่ก็ใช่ว่าชีวิตของเขาจะผ่านไปด้วยความเรียบง่ายเพราะตัวแอนโตนีเองก็ยังอายุน้อยและต้องมาซ้อมกับยอดนักเตะในทีมเซาเปาโลมันทำให้เขารู้สึกท้อจนอยากจะกลับบ้านหลายครั้งเลยทีเดียวแอนโตนีฝ่าฟันท่ามกลางบรรยากาศการฝึกซ้อมระดับโลกกับทีมเซาเปาโลมาได้อย่างเหนื่อยยากในช่วงแรกๆจนในที่สุดเมื่อเดือนพฤศจิกายนปี 2018 เขาก็ได้ลงประเดิมสนามเป็นครั้งแรกเมื่อเขาถูกส่งลงสนามในฐานะตัวสำรองในแมตช์ที่เซาเปาโลเสมอกับเกรมิโอไป1-1จากการที่แอนโตนีได้เล่นร่วมกับผู้เล่นที่มากฝีมืออย่างดานิเอลอาเวสและอเล็กซานเดอร์ปาโตเขาได้เติบโตและพัฒนาขึ้นเรื่อยๆจนกระทั่งปี 2018-2019 เขาก็ได้ก้าวขึ้นอีกขั้นด้วยการเป็นผู้เล่นแถวหน้าในลีกบราซิลแอนโตนีได้รับโอกาสในการลงเล่นเป็นตัวจริงให้กับทีมและยึดตำแหน่งตัวจริงมาได้แบบยาวๆโดยผลงานของเจ้าตัวในฤดูกาลนั้นก็ทำได้อย่างยอดเยี่ยมมากยิงไป4ประตูกับอีก6แอสซิสต์ด้วยกันจากฟอร์มอันร้อนแรงนี่เองทำให้บรรดาทีมยักษ์ใหญ่ในลีกยุโรปต่างหันมาจับตามองแอนโตนีและพร้อมจะดึงไปร่วมทีมทว่ากลายเป็นอาแจกอัมสเตอร์ดัมที่สามารถกล่อมให้ดาวรุ่งชาวแซมบ้ารายนี้ตกลงย้ายไปร่วมทีมได้สำเร็จโดยค่าตัวของแอนโตนีที่อาแจกต้องจ่ายให้เซาเปาโลสูงถึง25 ล้านยูโรซึ่งถือว่าเป็นสถิติที่สูงที่สุดในลีกดัตช์ในช่วงเวลานั้นเลยทีเดียวและเพียงแค่ซีซั่นแรกของแอนโตนีเขาก็ก้าวเข้ามาเขย่าลีกดัตช์ให้สั่นสะเทือนแล้วเมื่อยิงไปถึง10ประตูกับ10แอสซิสต์ในทุกรายการทำให้ชื่อของเขาพุ่งเป็นแข้งดาวรุ่งที่ฟอร์มร้อนแรงแห่งยุคในช่วงการแข่งขันโอลิมปิกเมื่อเดือนมิถุนายนปี 2021 ที่ผ่านมาเหล่าแมวมองและผู้บริหารของทีมยักษ์ใหญ่ต่างจ้องมองแอนโตนีอย่างใจจดใจจ่อเพราะแอนโตนีถูกเรียกตัวไปเล่นทีมชาติบราซิลชุดลุยโอลิมปิก 2021 ที่โตเกียวประเทศญี่ปุ่นด้วยและก็มีส่วนสำคัญที่ช่วยให้ขุนพลแซมบ้าคว้าเหรียญทองและครองความยิ่งใหญ่และเมื่อฤดูกาล 2021-2022 ฟอร์มของแอนโตนีก็ยังดีอย่างต่อเนื่องภายใต้การคุมทัพของเอริกเทนฮากเขายิงไปถึง12ประตูและ10แอสซิสต์เลยทีเดียวขณะที่ฤดูกาล 2022 นี้แม้ในช่วงแรกเจ้าตัวจะไม่ยอมมาซ้อมกับทีมอาแจกเนื่องจากต้องการย้ายทีมทว่าเมื่อถึงเวลาลงฟาดแข้งเขาก็ยังถูกส่งลงสนามและยิงไป2ประตูด้วยกันจนกระทั่งแอนโตนีตกลงย้ายมาเป็นนักเตะใหม่ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหลังจากอาแจกยอมรับข้อเสนอ80 ล้านปอนด์ที่ยื่นเข้ามาของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและพร้อมจะมาโชว์ฝีเท้าในศึกพรีเมียร์ลีกในปีนี้เรียบร้อยแล้วคุณผู้ชมท่านไหนดูจบแล้วสามารถรอติดตามคลิปใหม่ของเราได้นะครับด้วยการกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราด้วยครับส่วนท่านคนไหนคิดเห็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์บอกไว้ข้างล่างได้นะครับพบกับผมได้ใหม่ในคลิปต่อๆไปครับสวัสดีครับ